out. Let's go. เส้นทางป่าเข้าสู่น้ำตกแพรกตะเคราะห์จากจุดรวมพลที่กำหนดพิกัด GPS เอาไว้ที่กศน.ตำบลบึงนครบ้านแพรกตะเคราะห์ให้เราเดินทางตรงผ่านแยกไปเข้าสู่เส้นทางลูกรังให้สังเกตป้ายบอกทางไปน้ำตกแพรกตะเคราะห์19 กิโลเมตรทางด้านซ้ายมือเดินทางตรงต่อมาอีกประมาณ 1.5 กิโลเมตรจะผ่านทางแยกซ้ายที่เข้าไปหุบกาหังให้เราเดินทางตรงต่อมาอีกประมาณ580 เมตรจะผ่านหน่วยพิทักษ์อุทยานที่กจ17แพรกตะเคราะห์อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและอีกประมาณ100 เมตรจะมีทางโค้งขวาที่มีลักษณะเป็นแยกตัว Y ให้เราเดินทางตรงเข้าไปในเส้นทางนี้โดยที่จะไม่เลี้ยวไปตามทางโค้งขวาคลิปเส้นทางนี้เป็นเพียงบางส่วนของเส้นทางป่าที่แสดงให้เห็นสภาพเส้นทางในการเดินทางเส้นทางนี้ได้ทำการบันทึกไว้ในช่วงฤดูร้อนของเดือนเมษายนพุทธศักราช 2567 ซึ่งมีสภาพเส้นทางที่รถยนต์ 4 Wheel Drive Standard ที่มีเกียร์ 4 Low ก็ยังพอที่จะสามารถเดินทางมาได้เส้นทางป่าที่เข้าสู่น้ำตกแพรกตะเคราะห์เป็นเส้นทางที่มีความยากลำบากมากเนื่องจากเป็นสภาพเส้นทางที่มีความสูงชันและจะต้องทำการข้ามลำน้ำในหลายจุดการเดินทางเข้าสู่น้ำตกแพรกตะเคราะห์เราจะต้องทำการขออนุญาตที่ด่านตรวจซึ่งอยู่ในส่วนความรับผิดชอบของทางอุทยานแห่งชาติกุยบุรีขอบคุณครับพี่สำหรับช่วงฤดูแล้งซึ่งมีสภาพเส้นทางที่แห้งเพราะฝนไม่ตกรถกระบะขับเคลื่อน2 ล้อที่ผู้ขับขี่มีความชำนาญในการเดินทางบนเส้นทางที่ทุรกันดารได้ก็อาจจะสามารถนำรถกระบะธรรมดาเดินทางเข้ามาได้แต่เราก็ไม่ขอแนะนำเพราะว่ามีความเสี่ยงในหลายกรณีที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้และในช่วงฤดูฝนแม้แต่รถยนต์ 4 Wheel Drive ที่ไม่ได้ติดตั้งกว้านเอาไว้ก็ไม่ควรที่จะเดินทางเข้าไปในเส้นทางนี้รวมทั้งรถยนต์ 4 Wheel Drive Standard ที่อาจจะไม่สามารถข้ามลำน้ำในช่วงที่น้ำหลากได้การเดินทางเข้าป่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนเราจะต้องมีความเตรียมพร้อมอย่างมากเพราะจะต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆในหลายด้านที่น้ำตกแพรกตะเคราะห์นี้มีช่วงของฤดูฝนที่ยาวนานถึง7 เดือนเริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดมาจากมหาสมุทรอินเดียโดยฝนจะตกหนักในเดือนพฤษภาคมแล้วฝนจะทิ้งช่วงในเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมหลังจากนั้นฝนจะตกหนักในช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน
ในทริปการเดินทางเข้าสู่น้ำตกแพรกตะเคราะห์ของพวกเราในครั้งนี้มีเพื่อนสมาชิกที่ใช้รถยนต์4 Wheel Driveจำนวน3 คันและเพื่อนสมาชิกที่ขับขี่จักรยานยนต์แบบวิบากมาด้วยอีก1 คันตามหลักแล้วเพื่อนสมาชิกที่ขับขี่จักรยานยนต์วิบากควรจะต้องเดินทางในตำแหน่งคันแรกสุดจะได้ไม่ต้องมาตามรับฝุ่นจากรถยนต์และข้อดีในอีกกรณีหนึ่งที่ให้เพื่อนสมาชิกที่ขับขี่จักรยานยนต์วิบากเดินทางล่วงหน้าไปก่อนก็คือเวลาที่เราพบปัญหาต่างๆในเส้นทางเช่นต้นไม้ล้มขวางทางหรือในกรณีอื่นๆก็ยังสามารถที่จะขับย้อนกลับมาทำการแจ้งเตือนให้รถยนต์ที่กำลังตามมาสามารถหยุดรถรอเพื่อเว้นระยะในการลงมาช่วยกันเคลียร์เส้นทางกันได้เพราะเส้นทางในป่าก็มักจะหาจุดที่ทำการกลับรถได้ยากมากถ้าหากว่ามาจอดต่อท้ายกันอยู่หลายๆคันแล้วถ้าจำเป็นต้องถอยรถเพื่อเว้นระยะเราก็จะต้องมาถอยรถกันทุกคันซึ่งในบางจุดก็อาจจะเป็นการถอยรถที่ยากเพราะว่าจะต้องถอยหลังขึ้นไปในทางที่มีความชันมากถ้าหากว่ามีการแจ้งเตือนล่วงหน้าเพื่อให้ทำการเว้นระยะไว้ก่อนได้ก็จะเป็นการที่ดีกว่าหากเป็นในกรณีที่รถทุกคันในขบวนของเรามีวิทยุสื่อสารเราก็ยังสามารถที่จะวิทยุแจ้งเตือนให้รถที่กำลังตามมาหยุดรถรอไว้ก่อนได้แต่ในกรณีที่ไม่มีวิทยุสื่อสารเพื่อนสมาชิกที่ขับขี่จักรยานยนต์วิบากที่เดินทางล่วงหน้าไปก่อนก็สามารถที่จะเป็นผู้ที่ช่วยแจ้งเตือนให้เราแทนได้การเดินทางเข้าสู่เส้นทางป่าที่จะไปน้ำตกแพรกตะเคราะห์เราจำเป็นต้องใช้รถยนต์4 Wheel Driveที่มีเกียร์โฟโลในการเดินทางเนื่องจากสภาพเส้นทางมีความสูงชันอย่างมากในหลายๆจุดและในบางช่วงที่เป็นทางชันบางแห่งก็มีลักษณะของสภาพเส้นทางที่เป็นหินครุขระ
การใช้รถยนต์โฟร์วิลไรท์ที่มีเกียร์โฟโลจะช่วยให้การไต่ขึ้นทางชันมาได้แบบไม่ต้องเร่งเครื่องส่งมาแรงๆเหมือนอย่างรถยนต์ขับเคลื่อน2 ล้อด้วยพละกำลังอันมหาศาลจากการขับเคลื่อนด้วยเกียร์โฟโลจะช่วยให้รถยนต์โฟร์วิลไรท์สามารถเดินทางไต่ขึ้นทางชันที่เป็นหินครุขระได้อย่างช้าๆไม่ต้องใช้การเร่งส่งที่กระแทกกระทันซึ่งอาจจะทำให้ช่วงล่างของรถเกิดความเสียหายได้เกียร์โฟโลในรถยนต์โฟร์วิลไรท์เป็นเกียร์ที่มีอัตราทดมากกว่าเกียร์ของรถยนต์ปกติทั่วไปเมื่อเราใช้เกียร์โฟโลเราก็สามารถที่จะทำการปรับเปลี่ยนเกียร์ปกติได้ทุกเกียร์เหมือนอย่างการขับเคลื่อนโดยปกติทั่วไปอย่างเช่นรถยนต์โฟร์วิลไรท์ที่เป็นเกียร์ธรรมดาเมื่อเราใช้เกียร์โฟโลเราก็ยังสามารถที่จะทำการปรับเปลี่ยนเกียร์ได้จากเกียร์1ถึงเกียร์5ถ้าเป็นรถยนต์โฟร์วิลไรท์ที่เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติเราก็สามารถที่จะใช้เกียร์ L เกียร์2หรือเกียร์ D ได้เหมือนกับการขับเคลื่อนโดยปกติทั่วไปข้อจำกัดของการใช้เกียร์โฟโลก็คือไม่สามารถที่จะใช้ความเร็วสูงได้เพราะเกียร์โฟโลเป็นเกียร์ที่มีอัตราทดมากกว่าปกติเพื่อใช้สำหรับการข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆโดยเฉพาะการใช้เกียร์โฟโลจึงมักจะระบุมาว่าให้ใช้ความเร็วที่เกียร์สูงสุดไม่ควรเกิน 45-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อกำหนดตามคู่มือของรถยนต์โฟร์วิลไรท์ในแต่ละรุ่นด้วย
การขับรถยนต์ลงทางชันในเส้นทางปกติทั่วไปเราสามารถที่จะใช้วิธีการ Engine Brake เข้ามาช่วยในการลดความเร็วของรถยนต์ที่ลงทางชันและเพื่อเป็นการลดการใช้งานระบบเบรกของรถยนต์ได้อีกด้วยวิธีการทำ Engine Brake ในการขับขี่รถยนต์โดยปกติทั่วไปนั่นก็คือการยกคันเร่งนั่นเองตัวอย่างเช่นเมื่อเราขับรถลงสะพานที่มีความชันเราเพียงแค่ยกคันเร่งหรือปล่อยคันเร่งนั่นก็คือการทำ Engine Brake โดยอัตโนมัติการใช้ Engine Brake ก็คือการช่วยเบรกด้วยเครื่องยนต์เมื่อรอบของเครื่องยนต์ลดลงก็จะทำให้เกิดแรงหน่วงจากเครื่องยนต์ส่งตรงไปยังระบบขับเคลื่อนซึ่งทำให้เกิดแรงฉุดส่งผลให้ความเร็วของรถยนต์ที่ทำ Engine Brake ลดลงอย่างต่อเนื่องตามรอบเครื่องยนต์ที่ลดลงมาสำหรับการใช้ Engine Brake ในรถยนต์ที่เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้เราจะไม่ค่อยเห็นผลของการทำ Engine Brake เนื่องจากระบบเกียร์อัตโนมัติได้ถูกออกแบบมาเพื่อความประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงได้อย่างสูงสุดจึงมีการ Engine Brake ที่น้อยมากรถยนต์ระบบเกียร์อัตโนมัติเวลาที่ลงทางชันก็จะพบกับอาการที่เรียกว่ารถไหลเพราะว่าปราศจากแรงหน่วงจากเครื่องยนต์เวลาที่ลงทางชันรถยนต์ระบบเกียร์อัตโนมัติจะต้องใช้วิธีการลดเกียร์ให้ต่ำลงมาเพื่อช่วยให้ลดความเร็วที่เหมาะสมกับสภาพของความชันสำหรับในเส้นทางป่าที่มีความชันมากๆรถยนต์เกียร์อัตโนมัติที่ยังไม่ได้ทำการเข้าเกียร์โฟโลเวลาที่ลงทางชันมากๆรถก็ยังจะมีความเร็วในการลงทางชันที่ยังเร็วอยู่แม้ว่าจะลดเกียร์ลงมาเป็นเกียร์ L แล้วก็ตามเกียร์โฟโลจึงเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยหน่วงให้การลงทางชันได้ช้ามากกว่าอัตราทดของเกียร์ปกติสำหรับการเดินทางเข้ามาที่เส้นทางป่าของน้ำตกแพรกตะเคราะห์เราสามารถใช้เกียร์โฟโลได้ตั้งแต่เริ่มแยกเส้นทางเข้ามาก่อนถึงด่านตรวจเพราะว่าในช่วงก่อนที่จะเดินทางขึ้นมาถึงด่านตรวจของน้ำตกแพรกตะเคราะห์ก็จะมีเส้นทางที่ค่อนข้างสูงชันเราสามารถใช้เกียร์โฟโลเพื่อการไต่ขึ้นมาในทางชันและในช่วงที่เป็นทางราบเราก็ยังสามารถที่จะใช้เกียร์โฟโลได้อยู่โดยรถยนต์4 Wheel Drive ที่เป็นเกียร์ธรรมดาก็สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ปกติมาใช้เกียร์ที่สูงขึ้นได้ตั้งแต่เกียร์ 1 ถึงเกียร์ 5หรือถ้าเป็นรถยนต์4 Wheel Drive ที่เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ดีได้เหมือนอย่างการขับขี่โดยปกติทั่วไป
สภาพเส้นทางป่าเข้าสู่น้ำตกแพรกตะเคราะห์แห่งนี้ ในช่วงฤดูฝนจะเดินทางเข้ามาได้อย่างยากลำบากมาก เนื่องจากเส้นทางมีความสูงชันมากและลื่น เส้นทางบางจุดอาจกลายเป็นร่องน้ำ สภาพของข้างทางในหลายช่วงก็เป็นเหวลึกรวมทั้งจะต้องทำการข้ามลำน้ำในหลายจุด สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางมาในช่วงฤดูฝน ทั้งยานพาหนะและผู้ขับขี่จะต้องมีความพร้อมอย่างมาก รวมทั้งความมีทักษะในการแก้ปัญหาของการเดินทางได้เป็นอย่างดี ควรจะมีเพื่อนสมาชิกที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน เพื่อสามารถที่จะมาร่วมกันช่วยแก้ปัญหาของอุปสรรคต่างๆได้
ในช่วงฤดูแล้งการข้ามลำน้ำก็จะไม่ยากนักเพราะน้ำในลำห้วยที่มาจากน้ำตกแพรกตะเคราะห์ก็จะไม่ค่อยมีน้ำแต่ถ้าเป็นในช่วงฤดูฝนหรือช่วงที่มีน้ำหลากมามากๆระดับน้ำในลำห้วยก็จะสูงมากตามขึ้นด้วยเช่นกันความแรงของน้ำในช่วงที่มีน้ำหลากมากๆก็อาจจะสามารถพัดพารถที่ข้ามลำห้วยให้หลุดออกจากเส้นทางของการข้ามลำห้วยได้การข้ามลำน้ำในช่วงที่มีน้ำหลากมากๆเราก็จะต้องพิจารณาการข้ามลำน้ำกันให้ดีๆเพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหาขึ้นในการเดินทาง
เหลือระยะทางอีกเพียงไม่ไกลก็จะถึงจุดตั้งแคมป์ของน้ำตกแพรกตะเคราะห์แล้ว แต่เราก็ต้องเจออุปสรรคกับต้นไม้ล้มขวางทาง เราจึงทำการวิ้นต้นไม้ที่ล้มขวางทางออก เสียดายที่เราสามารถเก็บภาพมาได้เพียงแค่นี้ เนื่องจากตากล้องของเราได้ถูกใช้งานให้มาเป็นผู้ควบคุมวินเพราะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ และในที่สุดเราก็สามารถเดินทางมาถึงจุดที่ตั้งแคมป์ของน้ำตกแพรกตะเคราะห์แห่งนี้กันได้เป็นที่เรียบร้อย ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ